สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมนักเล่าเรื่องประวัติศาสตร์สุดกระตือรือร้นของท่านเช่นเคยครับและหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้รับรองว่าเข้มข้นถึงใจแน่นอนเพราะมันคือเรื่องราวของความสัมพันธ์อันยาวนานซับซ้อนและบางครั้งก็เต็มไปด้วยไฟสงครามระหว่างเพื่อนบ้านของเรานั่นคือสงครามไทยกับเขมรครับโอ้โหแค่เอ่ยชื่อขึ้นมาบางท่านอาจจะนึกถึงภาพการรบพุ่งการแย่งชิงความเป็นใหญ่ในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ใช่ไหมล่ะครับถูกต้องเลยครับมันเป็นเช่นนั้นจริงๆแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเรื่องราวมันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวมันมีทั้งการปะทะการช่วงชิงอำนาจแต่ในขณะเดียวกันก็มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมการเมืองที่พลิกผันและการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของแต่ละอาณาจักรด้วยครับลองนึกภาพตามนะครับดินแดนแถบนี้ในอดีตมันเหมือนกระดานหมากรุกขนาดใหญ่ที่แต่ละอาณาจักรก็พยายามเดินหมากของตัวเองเพื่อขยายอิทธิพลและความรุ่งเรืองแล้วไทยกับเขมรนี่ก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญบนกระดานนี้มาโดยตลอดเลยครับความสัมพันธ์ของเรามันเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนู่นเลยนะครับตั้งแต่ก่อนที่เราจะเรียกตัวเองว่าคนไทยหรือเขมรจะเรียกตัวเองว่ากัมพูชาด้วยซ้ำไปมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งรักทั้งชังทั้งเป็นมิตรและเป็นศัตรูสลับกันไปมาตามแต่สถานการณ์และผู้นำในแต่ละยุคสมัยครับน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับเอาล่ะครับเพื่อให้การเดินทางย้อนอดีตของเราในวันนี้มันเห็นภาพชัดเจนผมจะขอแบ่งเรื่องราวออกเป็นช่วงๆนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ยุคโบราณที่อาณาจักรขอมอย่างยิ่งใหญ่เกรียงไกรต่อด้วยการผงาดขึ้นมาของอาณาจักรของคนไทยอย่างสุโขทัยและอยุธยาซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีการกระทบกระทั่งกันไม่มากก็น้อยจากนั้นเราจะไปดูความขัดแย้งที่เข้มข้นขึ้นในสมัยอยุธยาที่เรียกได้ว่ารบกันหลายยกหลายคราจนมาถึงยุคธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ที่สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปอีกเพราะมีมหาอำนาจจากตะวันตกเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้ด้วยครับโหแค่เกริ่นก็น่าจะยาวแล้วใช่ไหมครับไม่ต้องห่วงครับผมจะค่อยๆเล่าไปทีละสเต็ปให้ทุกท่านได้เห็นภาพและเข้าใจความเป็นมาเป็นไปอย่างละเอียดเลยครับผมเตรียมขนมกับเครื่องดื่มให้พร้อมแล้วเรามาตะลุยประวัติศาสตร์สงครามไทยเขมรกันเลยครับบทที่ 1 รุ่งอรุณแห่งความสัมพันธ์และเงาของนครวัดก่อนที่เราจะกระโจนเข้าไปในสนามรบเราต้องเข้าใจบริบทกันก่อนนะครับว่าสมัยก่อนนู้นดินแดนแถบนี้เป็นยังไงย้อนกลับไปพันกว่าปีก่อนนะครับอาณาจักรขอมหรือจักรวรรดิเขมรโบราณนี่เขาคือเบอร์หนึ่งของภูมิภาคนี้เลยนะครับทุกท่านคงเคยได้ยินชื่อนครวัดนครธมใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือหลักฐานความยิ่งใหญ่ของพวกเขาสถาปัตยกรรมอลังการเทคโนโลยีการชลประทานสุดล้ำและอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่แผ่ขยายไปกว้างไกลมากครับตอนนั้นบรรพบุรุษของคนไทยเรายังเป็นกลุ่มชนเล็กๆที่อาศัยอยู่ตามบริเวณต่างๆทั้งในเขตประเทศไทยปัจจุบันและอาจจะกระจายตัวไปถึงตอนใต้ด้วยครับทีนี้พออาณาจักรขอมเขาเรืองอำนาจมากๆเขาก็ขยายอิทธิพลครอบคลุมดินแดนกว้างใหญ่รวมถึงบางส่วนของดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันด้วยโดยเฉพาะแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างหรือแถบอีสานใต้ครับเมืองละโวลพบุรีในปัจจุบันนี่ก็เคยเป็นเมืองสำคัญภายใต้อิทธิพลของขอมเลยนะครับเราจะเห็นได้จากโบราณสถานหลายแห่งในบ้านเราที่ได้รับอิทธิพลศิลปะขอมมาเต็มเลยครับอย่างเช่นปราสาทหินพิมายปราสาทหินพนมรุ้งนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับแล้วคนไทยเราเริ่มมีบทบาทตอนไหนก็ตอนที่อาณาจักรขอมเริ่มอ่อนแอลงนั่นแหละครับท่านผู้ฟังไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนฉันใดอำนาจก็ฉันนั้นครับจักรวรรดิขอมที่เคยยิ่งใหญ่ก็เริ่มเสื่อมถอยลงอาจจะด้วยปัจจัยภายในเรื่องการแย่งชิงอำนาจกันเองการใช้ทรัพยากรมหาศาลไปกับการสร้างปราสาทต่างๆหรืออาจจะโดนภัยธรรมชาติรบกวนก็เป็นได้ครับในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองกลุ่มคนไทยที่สั่งสมกำลังและวัฒนธรรมของตัวเองก็เริ่มรวมตัวกันเข้มแข็งขึ้นครับเราจะเห็นการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมาเชื้อได้ปีคศ1238ซึ่งถือเป็นการประกาศอิสรภาพจากอิทธิพลของขอมในระดับหนึ่งเลยครับพ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเหล่านี้คือวีรกษัตริย์ผู้บุกเบิกของเราครับ
การเกิดขึ้นของสุโขทัยนี่แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงหรือ Balance of Power ในภูมิภาคนี้ครับจากเดิมที่ขอมเป็นพี่ใหญ่คุมทุกอย่างตอนนี้มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นมาท้าทายแล้วครับแม้ว่าในยุคสุโขทัยการปะทะกันโดยตรงกับขอมอาจจะไม่ได้รุนแรงหรือบ่อยครั้งเท่าในยุคหลังๆแต่ก็ถือเป็นการส่งสัญญาณแล้วว่าฉันก็มีตัวตนนะอะไรประมาณนั้นครับท่านผู้ฟังลองนึกภาพดูนะครับจากเดิมที่เราอาจจะต้องส่งสวยหรือยอมรับอำนาจของเขาตอนนี้เรามีอาณาจักรของเราเองแล้วมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเลยนะครับแล้วความสัมพันธ์ช่วงแรกๆมันเป็นยังไงมันก็คงมีทั้งการค้าขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแต่ในขณะเดียวกันก็คงมีการระแวดระวังกันอยู่ลึกๆนั่นแหละครับสุโขทัยเองก็พยายามขยายอิทธิพลของตัวเองออกไปเช่นกันและแน่นอนว่ามันก็ต้องมีพื้นที่ทับซ้อนกับเขตอิทธิพลเดิมของขอมมากน้อยครับจุดนี้แหละครับที่เป็นเหมือนเชื้อไฟเล็กๆที่รอวันปะทุขึ้นมาในอนาคตครับดังนั้นในช่วงแรกเริ่มนี้เราจะเห็นภาพของจักรวรรดิขอมที่ค่อยๆลดบทบาทลงในขณะที่คนไทยกำลังสร้างชาติสร้างเมืองของตัวเองขึ้นมามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านและเป็นฉากหลังที่นำไปสู่ความขัดแย้งที่เข้มข้นยิ่งขึ้นในเวลาต่อมาครับโดยเฉพาะเมื่อศูนย์กลางอำนาจของคนไทยย้ายจากสุโขทัยลงมาที่กรุงศรีอยุธยาซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับอิทธิพลของขอมมากกว่าเดิมอีกครับแล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปติดตามกันต่อในบทต่อไปเลยครับกรุงศรีอยุธยาผงาดฟ้าและการท้าทายอำนาจขอมเอาล่ะครับท่านผู้ฟังหลังจากที่เราปูพื้นกันไปแล้วว่าอาณาจักรขอมเริ่มอ่อนแรงลงและคนไทยเราก็ตั้งอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมาได้สำเร็จทีนี้เราจะกระโดดข้ามเวลามาอีกหน่อยมาสู่ยุคที่เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของสงครามระหว่างไทยกับเขมรเลยก็ว่าได้นั่นคือยุคสมัยของกรุงศรีอยุธยาครับกรุงศรีอยุธยาสถาปนาขึ้นในปีพ.ศ. 1893 พ.ศ. 1351 โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเองครับทำเลที่ตั้งของอยุธยาเนี่ยมันเหมาะเหม็งจริงๆนะครับเป็นเกาะมีแม่น้ำล้อมรอบถึง3สายคือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำลพบุรีทำให้เหมาะทั้งในแง่การป้องกันเมืองและการค้าขายทางน้ำครับและที่สำคัญคืออยุธยาตั้งอยู่ทางใต้ของสุโขทัยใกล้กับดินแดนของอาณาจักรขอมที่ตอนนั้นเมืองหลวงของเขาก็คือเมืองพระนครหรือศรียโสธรปุระที่เราเรียกกันติดปากว่านครธมมากยิ่งขึ้นครับพออยุธยาเริ่มตั้งตัวได้มีกำลังไพร่พลเข้มแข็งขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือการขยายอำนาจครับนี่เป็นเรื่องปกติของอาณาจักรในสมัยโบราณเลยนะครับใครแข็งแกร่งกว่าก็อยากจะมีอิทธิพลมากกว่าอยากได้เมืองขึ้นอยากได้ทรัพยากรอยากได้แรงงานและแน่นอนครับว่าเป้าหมายสำคัญอันดับต้นๆของอยุธยาก็คืออาณาจักรขอมที่แม้จะอ่อนแอลงแต่ก็ยังถือว่าเป็นขุมทรัพย์และความท้าทายสำคัญอยู่ดีครับการเผชิญหน้าครั้งสำคัญการตีเมืองพระนครสงครามครั้งใหญ่ๆระหว่างอยุธยากับขอมในยุคแรกๆที่ต้องจารึกไว้เลยก็คือการที่อยุธยายกทัพไปตีเมืองพระนครของขอมครับมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวนะครับมีหลายระลอกเลยแต่ครั้งที่สำคัญมากๆและส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงก็คือในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2เจ้าสามพระยาครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นราวๆปีพ.ศ. 1974 ค.ศ. 1431 ครับผมทำไมอยุธยาถึงต้องไปตีเมืองพระนครก็มีหลายปัจจัยนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของการขยายอำนาจอย่างที่บอกไปแล้วการได้เมืองพระนครมาครอบครองย่อมหมายถึงการประกาศศักดาว่าอยุธยานี่แหละคือผู้ยิ่งใหญ่คนใหม่ในภูมิภาคนี้อย่างที่สองคือเรื่องของเศรษฐกิจครับเมืองพระนครเป็นศูนย์กลางการค้าและมีทรัพย์สินมีค่ามากมายการยึดได้ก็หมายถึงความมั่งคั่งที่จะไหลเข้าอยุธยาและอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของศักดิ์ศรีและการสืบทอดความเป็นศูนย์กลางครับ
อยุธยาอาจจะมองว่าตัวเองคือผู้สืบทอดความรุ่งเรืองต่อจากขอมการยึดเมืองหลวงของขอมได้ก็เหมือนเป็นการตอกย้ำสถานะนั้นครับการยกทัพไปครั้งนั้นของเจ้าสามพระยาไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเมืองพระนครนี่เขาก็มีกำแพงเมืองมีคูน้ำปกป้องอย่างดีแต่ด้วยความมุ่งมั่นและกำลังที่เหนือกว่าในที่สุดอยุธยาก็สามารถตีแตกเมืองพระนครได้สำเร็จครับชัยชนะครั้งนี้มันสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งภูมิภาคเลยนะครับท่านผู้ฟังลองนึกภาพเมืองที่เคยยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างนครวัดนครธมต้องมาเสียเมืองให้กับอาณาจักรที่เพิ่งก่อตั้งมาได้ไม่ถึง100 ปีดูสิครับผลที่ตามมาจากการตีเมืองพระนครได้คืออะไรบ้างโอ้โหเยอะเลยครับ 1. การกวาดต้อนผู้คนและทรัพย์สินนี่เป็นเรื่องปกติของการสงครามสมัยนั้นครับผู้ชนะก็จะกวาดต้อนช่างฝีมือผู้มีความรู้ข้าราชการนางรำนักดนตรีรวมถึงทรัพย์สินมีค่าต่างๆกลับไปยังเมืองของตนครับการได้ช่างฝีมือและผู้มีความรู้ชาวขอมมานี่มีส่วนสำคัญในการพัฒนากรุงศรีอยุธยาในยุคต่อๆมาไม่น้อยเลยนะครับทั้งเรื่องศิลปะสถาปัตยกรรมประเพณีราชสำนักต่างๆเราจะเห็นว่าราชสำนักอยุธยารับเอาวัฒนธรรมขอมเข้ามาปรับใช้เยอะมากครับเช่นภาษาคำราชาศัพท์รูปแบบการปกครองบางอย่างหรือแม้แต่แนวคิดเรื่องเทวราชาที่กษัตริย์เปรียบเสมือนสมมุติเทพก็ได้รับอิทธิพลมาจากขอมนี่แหละครับ 2. อาณาจักรขอมอ่อนแอลงอย่างหนักการเสียเมืองหลวงทำให้ขอมต้องย้ายศูนย์กลางอำนาจหนีลงไปทางใต้ครับไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองจตุรมุขพนมเปญในปัจจุบันเมืองละแวกบ้างเมืองอุดงมีชัยบ้างแล้วแต่ยุคสมัยครับการย้ายเมืองหลวงบ่อยๆนี่ก็เป็นสัญญาณว่าบ้านเมืองไม่มั่นคงนะครับและทำให้อิทธิพลของขอมในดินแดนตอนบนๆอย่างแถบโคราชหรือเมืองพิมายก็ลดน้อยถอยลงไปอีกครับ 3. อยุธยาพังงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจชัยชนะครั้งนี้เป็นการประกาศศักดาของอยุธยาอย่างแท้จริงครับทำให้อาณาจักรอื่นๆในภูมิภาคต้องยอมรับในความยิ่งใหญ่ของอยุธยาและอยุธยาก็กลายเป็นศูนย์กลางอำนาจแห่งใหม่แทนที่ขอมไปโดยปริยายครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับท่านผู้ฟังถึงแม้ขอมจะอ่อนแอลงแต่พวกเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆนะครับมันยังมีความพยายามที่จะฟื้นฟูอำนาจและทวงคืนเกียรติภูมิของตัวเองอยู่เรื่อยๆครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าสงครามระหว่างไทยกับเขมรมันยังไม่จบสิ้นมันยังจะมีอีกหลายยกหลายสมรภูมิให้เราได้ติดตามกันต่อไปครับความขัดแย้งที่ต่อเนื่องการแย่งชิงและการแทรกแซงหลังจากที่อยุธยาตีเมืองพระนครได้แล้วความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับเขมรก็เข้าสู่ยุคของการที่อยุธยามักจะอยู่ในฐานะที่เหนือกว่าครับเขมรกลายเป็นเหมือนเมืองประเทศราชของอยุธยาต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมาให้เป็นประจำแต่ก็ยังว่าแหละครับไม่มีใครอยากเป็นเมืองขึ้นไปตลอดกาลหรอกครับเมื่อไรที่เขมรมีกษัตริย์ที่เข้มแข็งหรือเห็นว่าอยุธยาอ่อนแอลงเช่นเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเองภายในอยุธยาหรืออยุธยาติดพันศึกกับพม่าทางทิศตะวันตกเขมรก็มักจะพยายามแข็งเมืองหรือไม่ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการครับพอเขมรแข็งเมืองขึ้นอยุธยาทำยังไงครับก็ต้องยกทัพไปปราบปรามสิครับมันก็เลยเกิดเป็นวงจรแบบนี้อยู่เรื่อยๆครับรบกันบ้างดีกันบ้างสลับกันไปครับบางครั้งอยุธยาก็ไม่ได้แค่ไปรบอย่างเดียวนะครับยังเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของเขมรด้วยโดยเฉพาะเรื่องการสืบราชสมบัติครับพอเขมรมีปัญหาแย่งชิงบัลลังก์กันเองเจ้านายเขมรบางองค์ก็อาจจะหนีมาพึ่งใบบุญอยุธยาขอให้ช่วยยกทัพไปยึดอำนาจคืนให้แล้วพอได้เป็นกษัตริย์แล้วก็ต้องยอมอยู่ใต้อำนาจของอยุธยาเป็นการตอบแทนครับนี่เป็นกลยุทธ์ที่อยุธยาใช้บ่อยมากครับไม่ใช่แค่กับเขมรนะครับกับเมืองอื่นๆอย่างล้านนาล้านช้างก็มีให้เห็นครับกษัตริย์อยุธยาหลายพระองค์ก็เคยยกทัพไปเขมรนะครับไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระราเมศวรโอรสพระเจ้าอู่ทองที่เคยยกทัพไปตีเมืองกัมพูชาหมายถึงเมืองหลวงของเขมรในขณะนั้นหรืออย่างในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่ก็ถือเป็นอีกยุคหนึ่งที่ความสัมพันธ์กับเขมรตึงเครียดมากครับยุคพระนเรศวรกับศึกละแวกพูดถึงสมเด็จพระนเรศวรทุกท่านคงนึกถึงวีรกรรมการกอบกู้เอกราชจากพม่าใช่ไหมครับแต่รู้ไหมครับว่าหลังจากที่เราได้เอกราชจากพม่าแล้วพระองค์ท่านก็ต้องมาจัดการกับปัญหาทางด้านเขมรด้วยครับในช่วงที่อยุธยาอ่อนแอเพราะเสียกรุงให้พม่าครั้งแรกนั้นเขมรซึ่งตอนนั้นมีเมืองหลวงอยู่ที่ละแวกก็ถือโอกาสเข้ามาซ้ำเติมอยุธยาครับมีการยกทัพเข้ามากวาดต้อนผู้คนและทัพสินในหัวเมืองทาง
ตะวันออกของอยุธยาอยู่เนืองๆสร้างความเดือดร้อนให้กับราษฎรอย่างมากครับพอสมเด็จพระนเรศวรทรงขับไล่พม่าออกไปและสร้างความมั่นคงกับอยุธยาได้แล้วพระองค์ก็ทรงตัดสินพระทัยที่จะต้องสั่งสอนเขมรให้หลาบจำครับเพื่อไม่ให้มาเป็นเสี้ยนหนามคอยทิ่มแทงอยุธยาอีกต่อไปครับจึงได้มีการยกทัพใหญ่ไปตีเมืองละแวกในปีพ.ศ. 2136 ค.ศ. 1593 ครับศึกครั้งนี้ดุเดือดมากครับเมืองละแวกเนี่ยเขาก็ป้องกันเข้มแข็งมีปืนใหญ่มีไพร่พลจำนวนมากแต่ด้วยพระปรีชาสามารถในรบของสมเด็จพระนเรศวรและความเข้มแข็งของทหารอยุธยาในที่สุดก็สามารถตีเมืองละแวกแตกได้ครับชัยชนะครั้งนี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะมันเป็นการทำลายศูนย์กลางอำนาจของเขมรอีกครั้งหนึ่งทำให้เขมรอ่อนแอลงไปอีกนานเลยครับและยังเป็นการล้างแค้นที่เขมรเคยมาซ้ำเติมอยุธยาในยามที่เราอ่อนแอด้วยครับมีเรื่องเล่ากันว่าหลังจากตีเมืองละแวกได้แล้วสมเด็จพระนเรศวรทรงทำพิธีประถมกรรมหรือล้างเท้าด้วยเลือดของพระยาละแวกกษัตริย์เขมรเพื่อเป็นการแสดงแสนยานุภาพและข่มขวัญศัตรูครับเรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักประวัติศาสตร์นะครับแต่ที่แน่ๆคือมันสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงและความอาฆาตแค้นที่มีต่อกันในสงครามสมัยนั้นครับหลังจากเสียเมืองละแวกเขมรก็ต้องย้ายเมืองหลวงอีกครั้งไปที่อุดงมีชัยครับและก็ยังคงอยู่ในสภาพที่อ่อนแอต้องยอมส่งบรรณาการให้อยุธยาต่อไปครับแต่ถึงกระนั้นความพยายามที่จะเป็นอิสระก็ยังมีอยู่เรื่อยๆครับเพียงแต่ว่าอาจจะทำได้ไม่เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนเพราะกำลังมันถดถอยไปมากแล้วครับปลายอยุธยาความสัมพันธ์ที่ยังคงคุกรุ่นในช่วงปลายสมัยอยุธยาแม้ว่าเขมรจะไม่ได้เป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงเท่ากับพม่าแต่ก็ยังคงเป็นดินแดนที่อยุธยาต้องคอยจับตามองอยู่เสมอครับการส่งกองทัพไปควบคุมดูแลหรือการแทรกแซงการเมืองภายในของเขมรก็ยังคงมีอยู่เป็นระยะครับสาเหตุก็เพราะว่าเขมรเป็นเหมือนรัฐกันชนบัฟเฟอร์สเตทระหว่างอยุธยากับยวนซึ่งเป็นอีกหนึ่งอำนาจที่กำลังพังอาจขึ้นมาในภูมิภาคนี้ครับการควบคุมเขมรไว้ได้จึงมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์สำหรับอยุธยาครับอีกทั้งเขมรเองก็ยังคงมีความแตกแยกภายในอยู่เสมอครับเจ้านายเขมรก็ยังคงแย่งชิงอำนาจกันและก็มักจะดึงเอาอยุธยาหรือยวนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอทำให้ดินแดนเขมรกลายเป็นเหมือนสนามประลองกำลังของสองมหาอำนาจนี้ไปโดยปริยายครับจะเห็นได้ว่าตลอดสมัยอยุธยาเกือบ417ปีนั้นความสัมพันธ์กับเขมรมันเต็มไปด้วยการรบพุ่งการเมืองและการช่วงชิงความเป็นใหญ่จริงๆครับมันเป็นเหมือนมหากาพย์ที่ยาวนานและซับซ้อนซึ่งผลของมันก็ส่งผลมาถึงยุคต่อๆมาด้วยครับแล้วพออยุธยาล่มสลายลงเพราะเสียกรุงครั้งที่2กับพม่าในปีพ.ศ. 2310 ค.ศ. 1767 สถานการณ์ของเขมรจะเป็นอย่างไรต่อไปและความสัมพันธ์กับคนไทยในยุคใหม่จะเป็นแบบไหนน่าติดตามมากครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในยุคธนบุรีเลยครับยุคธนบุรีสั้นๆแต่เข้มข้นกับปัญหาเขมรที่ไม่เคยจางหายเอาละครับท่านผู้ฟังหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาอันยิ่งใหญ่ของเราต้องพบกับจุดจบด้วยน้ำมือของพม่าในปี 2310 นั้นบ้านเมืองของเราก็แตกออกเป็นกกเป็นเหล่าเลยใช่ไหมครับแต่ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้นก็มีบุรุษผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาครับเขาคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้ที่สามารถรวบรวมไพร่พลขับไล่พม่าออกไปและสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่ได้สำเร็จภายในเวลาอันรวดเร็วครับสุดยอดจริงๆครับท่านนี้ทีนี้พอพระเจ้าตากสินทรงตั้งกรุงธนบุรีได้แล้วภารกิจหลักของพระองค์ก็คือการฟื้นฟูบ้านเมืองและสร้างความมั่นคงกับอาณาจักรใหม่ใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าความมั่นคงในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงแค่การป้องกันการรุกรานจากพม่าเพียงอย่างเดียวนะครับ
แต่มันยังรวมถึงการจัดการกับเพื่อนบ้านที่อาจจะฉวยโอกาสในช่วงที่เราอ่อนแอเข้ามาสร้างปัญหาด้วยครับและหนึ่งในนั้นก็คือเขมรนั่นเองครับจำได้ไหมครับว่าในช่วงปลายอยุธยาเขมรก็อยู่ในสภาวะที่อ่อนแอและมีการแย่งชิงอำนาจกันภายในอยู่แล้วพออยุธยาล่มสลายไปเขมรก็ยิ่งสับสนโอลหม่านหนักเข้าไปอีกครับไม่มีใครคอยคุมไม่มีใครคอยไกล่เกลี่ยหรือแทรกแซงเหมือนเมื่อก่อนแถมยังมีอิทธิพลของยวนที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับในช่วงต้นกรุงธนบุรีนั้นเขมรเองก็ไม่ได้สงบสุขครับมีเจ้านายเขมรหลายกลุ่มพยายามแย่งชิงความเป็นใหญ่กันบางกลุ่มก็พยายามจะแข็งเมืองไม่ยอมขึ้นกับใครบางกลุ่มก็ไปขอความช่วยเหลือจากยวนและบางกลุ่มก็มองมาทางกรุงธนบุรีครับพระเจ้าตากสินทรงเห็นว่าถ้าปล่อยให้เขมรวุ่นวายต่อไปหรือตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของยวนโดยสมบูรณ์มันก็จะไม่เป็นผลดีต่อความมั่นคงของธนบุรีในระยะยาวครับเพราะเขมรมันอยู่ติดกับชายแดนตะวันออกของเราเลยใช่ไหมครับถ้ามีศัตรูมาตั้งฐานที่มั่นอยู่ใกล้ๆบ้านเราแบบนั้นมันก็อันตรายครับดังนั้นพระเจ้าตากสินจึงต้องส่งกองทัพเข้าไปจัดการสถานการณ์ในเขมรหลายครั้งครับเป้าหมายหลักๆก็คือ 1. ปราบปรามกลุ่มที่แข็งเมืองเพื่อให้เขมรยอมรับอำนาจของกรุงธนบุรีและส่งเครื่องราชบรรณาการตามธรรมเนียมเดิมครับ 2. สนับสนุนเจ้านายเขมรที่ภักดีต่อไทยโดยการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์หรือผู้ปกครองเขมรเพื่อให้เป็นเหมือนตัวแทนของไทยในดินแดนนั้นครับ 3. ลดอิทธิพลของยวนในเขมรนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะยวนก็พยายามจะขยายอำนาจเข้ามาในเขมรเหมือนกันถ้าปล่อยให้ยวนคุมเขมรได้ไทยก็จะมีศัตรูเพิ่มขึ้นอีกด้านหนึ่งครับการส่งทัพไปเขมรในสมัยธนบุรีนี่ก็มีหลายครั้งนะครับที่สำคัญก็เช่นครั้งแรกราวปีพ.ศ. 2312 ถึง 2314 พระเจ้าตากสินทรงส่งกองทัพไปช่วยนักองค์นนท์ซึ่งเป็นเจ้านายเขมรองค์หนึ่งที่หนีมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารให้กลับไปครองราชย์ที่เขมรแต่ก็ยังไม่สำเร็จเด็ดขาดครับเพราะมีนักองค์ตนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากยวนคอยต่อต้านอยู่ครับครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. 2314 ครั้งนี้พระเจ้าตากสินถึงกับทรงนำทัพหลวงไปด้วยพระองค์เองเลยนะครับโอ้โหแสดงว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากครับสามารถตีเมืองสำคัญของเขมรได้หลายเมืองเช่นเมืองบันทายมาศหาเตียนพุทธไทยเพศอุดรและสามารถจับตัวนักองค์ตนได้ด้วยครับจากนั้นก็ส่งแต่งตั้งให้นักองค์นนท์เป็นกษัตริย์เขมรอยู่ภายใต้อำนาจของไทยครับแต่เรื่องมันก็ยังไม่จบง่ายๆครับท่านผู้ฟังดินแดนเขมรเนี่ยมันเหมือนมีมนต์อะไรสักอย่างนะครับพอเราคลายมือหน่อยก็มักจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นอีกครับในช่วงปลายรัชกาลพระเจ้าตากสินก็เกิดความไม่สงบขึ้นในเขมรอีกครั้งมีการกบฏมีการแย่งชิงอำนาจกันทำให้พระองค์ต้องส่งทัพไปจัดการอีกครับครั้งนี้มีแม่ทัพคนสำคัญอย่างสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทองด้วงซึ่งต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีของเรานั่นเองครับและเจ้าพระยาสุรศรีบุญมาน้องชายของท่านร่วมนำทัพไปด้วยครับการศึกครั้งนี้กำลังดำเนินไปได้ด้วยดีครับกองทัพไทยสามารถยึดเมืองต่างๆของเขมรได้เรื่อยๆแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นในกรุงธนบุรีครับนั่นคือเกิดความวุ่นวายภายในหรือที่เรียกว่าจลาจลปลายรัชกาลทำให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกต้องรีบยกทัพกลับมายังกรุงธนบุรีเพื่อระงับเหตุการณ์ครับและเหตุการณ์นี้เองที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยนั่นคือการสิ้นสุดลงของกรุงธนบุรีและการเริ่มต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ครับจะเห็นได้ว่าแม้ว่ายุคธนบุรีจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่15 ปีแต่ปัญหาเรื่องเขมรก็ยังคงเป็นเรื่องที่พระเจ้าตากสินต้องให้ความสำคัญและทุ่มเทกำลังในการจัดการอยู่เสมอครับมันเป็นเหมือนมรดกตกทอดมาจากสมัยอยุธยาและก็ยังคงส่งต่อไปยังยุคกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยครับความพยายามในการรักษาอิทธิพลเหนือเขมรและการป้องกันไม่ให้ยวนเข้ามามีบทบาทมากเกินไปยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ผู้ปกครองของไทยในยุคต่อไปต้องเผชิญครับเรื่องราวมันช่างซับซ้อนและพลิกผันจริงๆนะครับท่านผู้ฟังแล้วพอเข้าสู่ยุคกรุงเทพแล้วสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไทยจะยังคงรักษาอิทธิพลในเขมรไว้ได้หรือไม่หรือจะมีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอีกน่าติดตามสุดๆไปเลยครับไปลุยกันต่อในบทต่อไปเลยครับ
กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นและสมรภูมิเขมรที่ยังไม่สิ้นสุดเอาล่ะครับทุกท่านหลังจากที่เราผ่านพ้นความวุ่นวายในช่วงปลายกรุงธนบุรีมาแล้วบัดนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงยุคใหม่ของประวัติศาสตร์ชาติไทยนั่นคือกรุงรัตนโกสินทร์ครับและปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1ของเรานั้นเมื่อทรงขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 2325 ค.ศ. 1782 ภารกิจสำคัญของพระองค์ก็คือการสร้างบ้านเมืองให้มั่นคงเป็นปึกแผ่นทั้งการสร้างพระบรมมหาราชวังสร้างวัดพระศรีรัตนศาสนาและที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการจัดการกับปัญหาเพื่อนบ้านที่ยังคงคาราคาซังอยู่ครับและแน่นอนครับว่าเขมรก็ยังคงเป็นหนึ่งในนั้นครับรัชกาลที่ 1 วางรากฐานอำนาจเหนือเขมรจำได้ไหมครับว่าตอนปลายธนบุรีสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกรัชกาลที่ 1กำลังนำทัพไปจัดการปัญหาในเขมรอยู่แต่ต้องรีบกลับมาก่อนครับพอพระองค์ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้วปัญหาเขมรก็ยังไม่จบครับยังมีการแย่งชิงอำนาจกันภายในเขมรอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออิทธิพลของยวนที่พยายามจะเข้ามาแทรกแซงมากขึ้นเรื่อยๆครับในเขมรตอนนั้นมีเจ้านายองค์หนึ่งชื่อนักองเองซึ่งยังทรงพระเยาว์มากครับรัชกาลที่ 1 ทรงเล็งเห็นว่าถ้าปล่อยให้นักองเองอยู่ในเขมรต่อไปอาจจะถูกฝ่ายตรงข้ามทำร้ายหรือถูกยวนชักจูงไปได้ครับจึงโปรดเกล้าให้รับนักองเองเข้ามาอุปการะเลี้ยงดูในกรุงเทพเสียเลยครับโอ้โหนี่เป็นการเดินเกมการเมืองที่แยบยลมากครับการนำตัวรัชทายาทของเขมรมาไว้ในอุ้งมือนี่มันมีข้อดีหลายอย่างครับเป็นตัวประกันอันนี้พูดกันแบบตรงๆเลยนะครับคือถ้าฝ่ายไหนในเขมรคิดจะแข็งข้อก็ต้องคิดหนักหน่อยเพราะรัชทายาทอยู่ที่เราสร้างความภักดีการเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีทำให้นักองเองรู้สึกผูกพันและสำนึกในบุญคุณของสยามครับศึกษาขนบธรรมเนียมนักองเองได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีและแนวทางการปกครองของสยามซึ่งจะเป็นประโยชน์เมื่อกลับไปครองเขมรครับรัชกาลที่ 1 ทรงชุบเลี้ยงนักองเองเป็นอย่างดีครับจนกระทั่งนักองเองเจริญพระชรรษาพอสมควรแล้วก็ทรงสถาปนาให้เป็นสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีกษัตริย์แห่งกัมพูชาและส่งกลับไปครองเมืองเขมรในปีพ.ศ. 2337 ค.ศ. 1794 โดยมีขุนนางไทยที่ไว้วางใจอย่างเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นผู้สำเร็จราชการดูแลอย่างใกล้ชิดครับและยังได้การแบ่งดินแดนเขมรบางส่วนเช่นเมืองพระตะบองเสียมราชศรีโสพลมาขึ้นตรงกับสยามด้วยครับเพื่อเป็นหลักประกันและเป็นฐานอำนาจของไทยในดินแดนนั้นครับการดำเนินการของรัชกาลที่ 1ในครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากครับสามารถทำให้เขมรกลับมาอยู่ในอำนาจของสยามได้อย่างค่อนข้างมั่นคงและยังเป็นการกันท่ายวนไม่ให้เข้ามามีอิทธิพลมากเกินไปได้ด้วยครับแต่แน่นอนครับว่าเรื่องราวมันยังไม่จบครับเพราะเมื่อนักองเองสิ้นพระชนม์ลงปัญหาการสืบราชสมบัติในเขมรก็กลับมาอีกครั้งและคราวนี้ยวนก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นครับรัชกาลที่ 2 และ 3 การเผชิญหน้ากับยวนในสมรภูมิเขมรอานามสยามยุทธพอสิ้นรัชกาลที่ 1เข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่ 2และต่อด้วยพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3สถานการณ์ในเขมรเริ่มซับซ้อนและตึงเครียดมากขึ้นครับสาเหตุหลักๆก็คือยวนหรือเวียดนามในปัจจุบันนี่แหละครับที่กำลังขยายอิทธิพลลงมาทางใต้อย่างเต็มที่และก็มองว่าเขมรเป็นเป้าหมายสำคัญเช่นกันครับในราชสำนักเขมรเองก็แตกออกเป็น2ฝ่ายครับฝ่ายหนึ่งนิยมสยามอีกฝ่ายหนึ่งนิยมยวนโอรสของนักองเองคือนักองจันทร์ซึ่งขึ้นครองราชย์ต่อมาก็ดูเหมือนจะเอ็นเอียงไปทางยวนมากกว่าครับทำให้สยามไม่พอใจอย่างมากและพยายามจะสนับสนุนเจ้านายเขมรองค์อื่นๆเช่นนักองสงวนและนักองอิ่มน้องชายของนักองจันทร์ให้ขึ้นมามีอำนาจแทนครับความขัดแย้งนี้มันค่อยๆสะสมจนในที่สุดก็ปะทุขึ้นเป็นสงครามใหญ่ระหว่างสยามกับยวนโดยมีดินแดนเขมรเป็นสมรภูมิรบครับสงครามนี้กินเวลายาวนานหลายปีในช่วงรัชกาลที่ 3 ครับตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. 2374 ค.ศ. 1831 ไปจนถึงพ.ศ. 2390 ค.ศ. 1847
นักประวัติศาสตร์เรียกสงครามครั้งนี้ว่าอานามสยามยุทธสงครามระหว่างยวนกับสยามครับผมสงครามครั้งนี้ดุเดือดเลือดพล่านมากครับท่านผู้ฟังทั้งสองฝ่ายผลัดกันรุกผลัดกันรับสู้รบกันทั้งทางบกทางน้ำในดินแดนเขมรและบางส่วนของเวียดนามใต้ด้วยครับแม่ทัพนายกองของสยามที่สร้างชื่อเสียงในศึกครั้งนี้ก็มีหลายท่านเช่นเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงหเสนีซึ่งถือเป็นแม่ทัพคนสำคัญที่รบอยู่ในเขมรเป็นเวลานานมากครับยวนเองก็พยายามจะกลืนชาติเขมรอย่างเต็มที่ครับมีการบังคับให้คนเขมรแต่งกายแบบยวนเรียนภาษายวนเปลี่ยนชื่อบ้านนาเมืองเป็นภาษายวนไปหมดครับนโยบายนี้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเขมรอย่างมากทำให้เกิดการลุกฮือต่อต้านยวนขึ้นในหลายพื้นที่ครับและสยามก็ให้การสนับสนุนการต่อต้านนี้ด้วยครับสงครามยืดเยื้อยาวนานผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะจนในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็เริ่มอ่อนล้าครับและเห็นว่าการรบกันต่อไปก็มีแต่จะสูญเสียด้วยกันทั้งคู่จึงได้มีการเจรจาสงศึกกันในปีพ.ศ. 2390 ครับผลของสงครามครั้งนี้คืออะไรเขมรยังคงเป็นรัฐกันชนแม้จะบอบช้ำอย่างหนักแต่เขมรก็ยังไม่ได้ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสยามหรือยวนโดยสมบูรณ์ครับกลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะให้เขมรมีกษัตริย์ของตัวเองคือนักองค์ด้วงซึ่งสยามสนับสนุนแต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับทั้งสยามและยวนครับโอ้โหกลายเป็นว่ามีเจ้านาย2 คนเลยนะครับทีนี้สยามยังคงอิทธิพลสำคัญแม้จะต้องยอมรับบทบาทของยวนในระดับหนึ่งแต่สยามก็ยังถือว่ามีอิทธิพลสำคัญในราชสำนักเขมรและยังคงได้ดินแดนเขมรส่วนในพระตะบองเสียมราชไว้ในครอบครองครับความบอบช้ำของเขมรดินแดนเขมรเสียหายอย่างมากจากการเป็นสมรภูมิรบผู้คนล้มตายไร่นาถูกทิ้งร้างเศรษฐกิจตกต่ำนี่คือชะตากรรมของรัฐเล็กที่อยู่ท่ามกลางมหาอำนาจจริงๆครับอานามสยามยุทธถือเป็นสงครามครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายระหว่างสยามกับยวนเพื่อแย่งชิงอิทธิพลเหนือเขมรครับหลังจากนี้ไปสถานการณ์จะเริ่มเปลี่ยนไปอีกแล้วครับเพราะมีผู้เล่นรายใหม่ที่ทรงอิทธิพลยิ่งกว่าเดิมกำลังจะก้าวเข้ามาในภูมิภาคนี้ครับและผู้เล่นรายนั้นก็คือมหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝรั่งเศสครับแล้วการเข้ามาของฝรั่งเศสจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ไทยเขมรอย่างไรสยามจะปรับตัวเข้ากับยุคใหม่ได้หรือไม่และชะตากรรมของเขมรจะเป็นเช่นไรเรื่องราวยังคงเข้มข้นและน่าติดตามอย่างยิ่งครับเราจะไปดูกันต่อในบทสุดท้ายซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แผนที่ภูมิภาคนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับเอาละครับท่านผู้ฟังทุกท่านเราเดินทางผ่านสมรภูมิรบการเมืองอันเข้มข้นและการแย่งชิงความเป็นใหญ่ในดินแดนเขมรมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับตั้งแต่การพังงาดขึ้นมาของอยุธยาการต่อสู้กับยวนในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นแต่ตอนนี้ครับมีคลื่นลูกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมกำลังซัดเข้ามาในภูมิภาคอุษาคเนย์ของเราแล้วครับคลื่นลูกนั้นก็คือลัทธิล่าอาณานิคมของชาติมหาอำนาจตะวันตกครับและสำหรับกรณีของเขมรนั้นผู้เล่นคนสำคัญที่ก้าวเข้ามาก็คือฝรั่งเศสครับผมเรื่องราวในช่วงนี้จะเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4และต่อเนื่องมาถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ 24กลางศตวรรษที่ 19ชาติตะวันตกอย่างอังกฤษและฝรั่งเศสกำลังแข่งขันกันขยายอิทธิพลไปทั่วโลกครับอังกฤษได้พม่าและมาลายูไปแล้วส่วนฝรั่งเศสก็เริ่มจับจ้องมาที่เวียดนามและดินแดนโดยรอบซึ่งก็คือเขมรและลาวนั่นเองครับฝรั่งเศสเริ่มสนใจเขมรทำไมฝรั่งเศสถึงสนใจเขมรก็มีหลายเหตุผลครับอย่างแรกคือเขมรอยู่ติดกับเวียดนามใต้โคชินไชน่าซึ่งฝรั่งเศสกำลังยึดครองเป็นอาณานิคมอยู่ครับการได้เขมรมาก็จะช่วยเสริมความมั่นคงและขยายฐานอำนาจของฝรั่งเศสในอินโดจีนได้ครับอย่างที่2คือเรื่องของเศรษฐกิจครับฝ
ฝรั่งเศสหวังว่าจะได้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและการค้าในเขมรรวมถึงการใช้แม่น้ำโขงเป็นเส้นทางเชื่อมต่อไปยังตอนใต้ของจีนด้วยครับและอย่างที่ 3อาจจะมีเรื่องของเกียรติภูมิของการเป็นชาติมหาอำนาจที่ต้องมีอาณานิคมไว้ในครอบครองด้วยครับในตอนนั้นกษัตริย์เขมรคือสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์นักองค์ราชาวดีซึ่งเป็นโอรสของนักองค์ด้วงครับพระองค์ก็ทรงพยายามจะดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างระมัดระวังนะครับเพราะรู้ดีว่ากำลังถูกขนาบข้างด้วยมหาอำนาจถึง2ฝ่ายคือสยามกับยวนซึ่งตอนนั้นยวนก็เริ่มจะตกอยู่ใต้อิทธิพลของฝรั่งเศสแล้วครับฝรั่งเศสเริ่มเข้ามาติดต่อกับเขมรโดยตรงครับมีการส่งทูตเข้ามาเจรจาและก็เริ่มบีบให้นักองค์นโรดมยอมรับการคุ้มครองจากฝรั่งเศสครับโดยอ้างว่าจะช่วยให้เขมรพ้นจากอิทธิพลของสยามและยวนแต่จริงๆก็คือจะเข้ามาครอบงำเองนั่นแหละครับท่านผู้ฟังสยามกับรับมือมหาอำนาจทางฝ่ายสยามเองโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 ก็ทรงตระหนักดีถึงภัยคุกคามครับสยามพยายามดำเนินนโยบายผ่อนสั้นผ่อนยาวและประนีประนอมกับชาติตะวันตกเพื่อรักษาเอกราชของประเทศไว้ให้ได้ครับซึ่งก็ต้องยอมเสียสิทธิบางอย่างไปเช่นสิทธิสภาพนอกอาณาเขตหรือดินแดนบางส่วนครับเมื่อฝรั่งเศสเริ่มเข้ามามีบทบาทในเขมรอย่างชัดเจนสยามก็พยายามจะคัดค้านและยืนยันสิทธิของตนเหนือเขมรในฐานะที่เป็นเมืองประเทศราชมาอย่างยาวนานครับแต่กำลังของเรามันเทียบกับฝรั่งเศสไม่ได้เลยครับท่านผู้ฟังฝรั่งเศสมีทั้งกองทัพเรือที่ทันสมัยมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าและที่สำคัญคือมีอำนาจการเมืองระหว่างประเทศที่มากกว่าเราเยอะครับในปีพ.ศ. 2406 ค.ศ. 1863 ฝรั่งเศสก็บีบบังคับให้กษัตริย์นโรดมยอมลงนามในสนธิสัญญายอมเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสครับโอ้โหงานเข้าสยามเต็มเลยครับสยามพยายามจะเจรจาต่อรองแต่ก็ไม่เป็นผลมากนักครับในที่สุดสยามก็ต้องยอมรับอำนาจของฝรั่งเศสเหนือเขมรส่วนใหญ่ไปครับโดยมีการทำสนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศสในปีพ.ศ. 2410 ค.ศ. 1807 ซึ่งสยามยอมรับว่าเขมรยกเว้นดินแดนเขมรส่วนในคือพระตะบองเสียมราชและศรีโสพลที่ยังคงเป็นของสยามอยู่ในอารักขาของฝรั่งเศสครับแลกกับการที่ฝรั่งเศสยอมรับว่าดินแดนเขมรส่วนในนั้นเป็นของสยามครับการสูญเสียดินแดนเขมรส่วนในและการปักปันเขตแดนแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับท่านผู้ฟังฝรั่งเศสยังคงไม่พอใจและต้องการที่จะได้ดินแดนเขมรส่วนในพระตะบองเสียมราชศรีโสพลคืนไปด้วยครับโดยอ้างว่าเป็นดินแดนดั้งเดิมของเขมรและอ้างว่าสยามได้ไปโดยมิชอบครับทั้งที่เราก็ได้มาจากการรบและการตกลงกันในอดีตนะครับฝรั่งเศสใช้วิธีการบีบบังคับสยามหลายรูปแบบครับทั้งการข่มขู่ทางทหารการใช้เล่ห์เหลี่ยมทางทูตจนในที่สุดในรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 สยามก็ต้องจำใจยอมยกดินแดนเขมรส่วนในนี้ให้กับฝรั่งเศสไปเพื่อรักษาเอกราชของชาติส่วนใหญ่ไว้และเพื่อแลกกับการที่ฝรั่งเศสยอมแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมบางอย่างเช่นเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขตครับเหตุการณ์สำคัญคือในปีพ.ศ. 2449 ค.ศ. 1907 สยามได้ทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศสยอมยกเมืองพระตะบองเสียมราชและศรีโสพลให้กับฝรั่งเศสซึ่งฝรั่งเศสก็เอาไปรวมกับเขมรในอารักขาแลกกับการที่ฝรั่งเศสยอมยกเมืองด่านซ้ายในจังหวัดเลยปัจจุบันและเมืองตราดรวมถึงเกาะต่างๆที่อยู่ใต้แหลมสิงห์ลงไปจนถึงเกาะกูดคืนให้กับสยามและยอมผ่อนปรนเรื่องศาลกงสุลครับการสูญเสียดินแดนครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดสำหรับคนไทยมากครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นจริงๆครับหากเราไม่ยอมในตอนนั้นอาจจะต้องสูญเสียมากกว่านี้หรืออาจจะถึงขั้นเสียเอกราชไปเลยก็ได้ครับรัชกาลที่ 5 ทรงต้องตัดสินพระทัยอย่างยากลำบากเพื่อรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุดไว้นั่นคือความเป็นไทยของชาติครับ
ผลจากการเข้ามาของฝรั่งเศสและการทำสนธิสัญญาต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดเส้นเขตแดนที่ชัดเจนขึ้นระหว่างสยามกับเขมรและลาวครับจากเดิมที่พรมแดนมันเป็นแบบเขตอิทธิพลที่ไม่ค่อยแน่นอนตอนนี้มันกลายเป็นเส้นที่ขีดลงบนแผนที่แล้วครับและเส้นนี้เองที่กลายมาเป็นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาในปัจจุบันครับจะเห็นได้ว่าการเข้ามาของมหาอำนาจตะวันตกมันเปลี่ยนโฉมหน้าของภูมิภาคนี้ไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับมันยุติบทบาทของสยามในฐานะเจ้าอธิราชเหนือเขมรและทำให้เขมรกลายเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสไปในที่สุดครับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรก็เปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิมที่เป็นเรื่องของสองอาณาจักรก็กลายเป็นเรื่องที่ต้องมีคนกลางคือฝรั่งเศสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับนี่คือจุดสิ้นสุดของยุคสงครามแย่งชิงความเป็นใหญ่ระหว่างไทยกับเขมรในรูปแบบเดิมๆครับแต่แน่นอนว่ามรดกทางประวัติศาสตร์ความทรงจำและความรู้สึกที่ซับซ้อนระหว่างสองชาติมันยังคงอยู่และก็ส่งผลมาถึงความสัมพันธ์ในยุคปัจจุบันด้วยไม่มากก็น้อยครับจากยุคอาณานิคมสู่ปัจจุบันและบทสรุปของมหากาพย์เอาละครับท่านผู้ฟังทุกท่านเราได้เดินทางผ่านการเวลามายาวนานมากๆเลยใช่ไหมครับตั้งแต่ยุคโบราณที่อาณาจักรขอมรุ่งเรืองมาจนถึงยุคที่สยามพังงาดขึ้นมาท้าทายอำนาจการรบพุ่งแย่งชิงความเป็นใหญ่ที่ต่อเนื่องยาวนานหลายร้อยปีในสมัยอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้นจนกระทั่งการเข้ามาของมหาอำนาจตะวันตกอย่างฝรั่งเศสที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปครับเขมรภายใต้ร่มเงาฝรั่งเศสและไทยกับการรักษาเอกราชหลังจากที่เขมรตกเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสอย่างสมบูรณ์แล้วความสัมพันธ์โดยตรงระหว่างไทยกับเขมรก็ลดน้อยลงไปมากครับเพราะการติดต่อใดๆก็ต้องผ่านฝรั่งเศสเป็นหลักเขมรเองก็เข้าสู่ยุคของการเป็นอาณานิคมมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมไปตามแบบที่ฝรั่งเศสต้องการครับส่วนประเทศไทยของเรานั้นแม้จะต้องสูญเสียดินแดนไปบ้างแต่ก็สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของเราครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ไทยเคยได้ดินแดนเขมรส่วนในพระตะบองเสียมราชศรีโสพลและบางส่วนของลาวคืนมาจากฝรั่งเศสเป็นชั่วคราวครับด้วยการสนับสนุนของญี่ปุ่นแต่พอสงครามจบลงไทยก็ต้องคืนดินแดนเหล่านั้นกลับไปให้ฝรั่งเศสตามเดิมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงความซับซ้อนของประวัติศาสตร์ในภูมิภาคนี้ครับเอกราชของกัมพูชาและความสัมพันธ์ในยุคใหม่พอสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2กระแสชาตินิยมและการเรียกร้องเอกราชก็แพร่หลายไปทั่วโลกครับเขมรเองก็เช่นกันในที่สุดกัมพูชาก็ได้รับเอกราชคืนจากฝรั่งเศสในปีพ.ศ. 2496 ค.ศ. 1953 ครับผู้นำคนสำคัญในช่วงนั้นก็คือสมเด็จพระนโรดมศรีหนุครับหลังจากที่กัมพูชาได้เอกราชแล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาก็เข้าสู่ยุคใหม่ครับเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศเอกราชที่มีพรมแดนติดต่อกันมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมายาวนานแต่ก็มีความทรงจำที่ทั้งดีและไม่ดีต่อกันอยู่ด้วยครับมันก็เหมือนเพื่อนบ้านทั่วไปแหละครับท่านผู้ฟังบางทีก็รักกันดีบางทีก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดาครับปัญหาหนึ่งที่ยังคงเป็นประเด็นอยู่เนืองๆก็คือเรื่องปัญหาเขตแดนครับโดยเฉพาะกรณีพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหารที่เป็นข่าวครึกโครมอยู่หลายครั้งและต้องไปถึงศาลโลกเลยทีเดียวครับนี่ก็เป็นผลพวงมาจากการปักปันเขตแดนในยุคอาณานิคมนั่นเองครับที่บางครั้งก็ทำไว้ไม่ชัดเจนหรือตีความกันไปคนละอย่างครับนอกจากเรื่องเขตแดนแล้วก็ยังมีเรื่องของความแตกต่างทางความคิดทางการเมืองโดยเฉพาะในช่วงสงครามเย็นที่กัมพูชามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองหลายครั้งมีสงครามกลางเมืองมีปัญหาผู้อพยพซึ่งก็ส่งผลกระทบมาถึงไทยด้วยไม่มากก็น้อยครับบทสรุปเรียนรู้จากอดีตเพื่อสร้างสรรค์อนาคต
โอ้โหเล่ามาถึงตรงนี้ผมว่าทุกท่านคงจะเห็นภาพรวมของสงครามไทยเขมรที่มันยาวนานและซับซ้อนมากๆแล้วใช่ไหมครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของการรบกันในสนามรบแต่มันคือเรื่องราวของการสร้างชาติการแย่งชิงอำนาจการปรับตัวเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกและการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของทั้งสองฝ่ายครับถ้าเรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่า 1. ความสัมพันธ์ที่ไม่หยุดนิ่งไทยกับเขมรมีความสัมพันธ์กันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานมีทั้งช่วงที่เป็นมิตรช่วงที่เป็นศัตรูช่วงที่เขมรยิ่งใหญ่ช่วงที่ไทยรุ่งเรืองสลับกันไปมามันเป็นพลวัตที่ไม่เคยหยุดนิ่งครับ 2. อิทธิพลทางวัฒนธรรมแม้จะรบกันบ่อยครั้งแต่ก็มีการแลกเปลี่ยนและผสมผสานทางวัฒนธรรมกันอย่างลึกซึ้งครับทั้งภาษาศิลปะสถาปัตยกรรมประเพณีราชสำนักศาสนาเราจะเห็นร่องรอยของวัฒนธรรมขอมในวัฒนธรรมไทยและในทางกลับกันก็อาจจะมีอิทธิพลของไทยในวัฒนธรรมเขมรเช่นกันครับประการที่ 2 อิทธิพลทางวัฒนธรรมแม้จะรบกันบ่อยครั้งแต่ก็มีการแลกเปลี่ยนและผสมผสานทางวัฒนธรรมกันอย่างลึกซึ้งครับทั้งภาษาศิลปะสถาปัตยกรรมประเพณีราชสำนักศาสนาเราจะเห็นร่องรอยของวัฒนธรรมขอมในวัฒนธรรมไทยและในทางกลับกันก็อาจจะมีอิทธิพลของไทยในวัฒนธรรมเช่นกันครับประการที่ 3 ปัญหาเรื่องผลประโยชน์สงครามส่วนใหญ่มันก็มาจากเรื่องของผลประโยชน์และการขยายอำนาจนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินแดนทรัพยากรแรงงานหรือการควบคุมเส้นทางการค้าครับประการที่ 4 บทบาทของบุคคลสำคัญผู้นำในแต่ละยุคสมัยมีบทบาทสำคัญมากในการกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ครับไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์นักรบนักการทูตหรือนักปกครองการตัดสินใจของพวกเขาส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อชะตากรรมครับและประการที่ 5 ปัจจัยทางภาคนอกเช่นการขยายอำนาจของพม่ายวนหรือมหาอำนาจตะวันตกก็มีผลทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากครับแล้วเราเรียนรู้อะไรจากประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้ได้บ้างครับผมว่าอย่างน้อยที่สุดมันสอนให้เราเข้าใจความเป็นมาของเพื่อนบ้านเรามากครับการที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติในอนาคตได้นั้นการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันการเคารพในความแตกต่างและการเรียนรู้จากบทเรียนในอดีตถือเป็นสิ่งสำคัญมากครับสงครามไม่เคยนำมาซึ่งสิ่งที่ดีงามอย่างแท้จริงครับมันมีแต่ความสูญเสียความเจ็บปวดและความบาดหมางครับแต่ประวัติศาสตร์ก็คือประวัติศาสตร์เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้แต่เราสามารถเรียนรู้จากมันเพื่อไม่ให้ความผิดพลาดเหล่านั้นมันเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคตครับผมหวังว่าเรื่องราวของสงครามไทยกับเขมรที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้จะทำให้ทุกท่านได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานนะครับและหวังว่ามันจะช่วยจุดประกายให้เราอยากจะศึกษาประวัติศาสตร์ของชาติเราและเพื่อนบ้านของเราให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นครับเพราะการเข้าใจอดีตคือกุญแจสำคัญในการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่าเดิมครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วครับท่านผู้ฟังหวังว่าคงจะเต็มอิ่มกับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับเรื่องราวประวัติศาสตร์เข้มข้นอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ